สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาเที่ยวชมนะคะเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะมีไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่านะคะมีหลายแบบหลายชนิดนะคะมาทำเป็นเครื่องเรือนนะคะโต๊ะกินข้าวชุดรับแขกนะคะโต๊ะตู้เตียงนะคะเชิญชมได้เลยค่ะ